ณเมืองสาวัตถีมีเศรษฐีผู้หนึ่งที่มีนามว่าสุมาณะเศรษฐีเขามีฐานะร่ำรวยมากและมีบุตรชายคนหนึ่งชื่อว่าสุทัตตะเมื่อเวลาผ่านไปสุทัตตะเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มและได้แต่งงานออกเรือนกับหญิงที่มีฐานะสมกันซึ่งภรรยาของเขาก็คือน้องสาวของเพื่อนสนิทเขานั่นเองเพื่อนสนิทของเขานั้นมีชื่อว่าราชคาหกะเศรษฐีโดยต่างฝ่ายต่างก็เกี่ยวดองกันด้วยการให้น้องสาวของอีกฝ่ายมาแต่งงานกับตนทั้งสองจึงเป็นทั้งเพื่อนและเป็นทั้งญาติกันสุทัตตะมีทายาทเป็นลูกสาวล้วนถึง3 คนแต่เขาก็ไม่ได้รังเกียจว่าตนมีเพียงลูกสาวเป็นทายาทเขากลับทั้งรักและเลี้ยงดูลูกสาวเป็นอย่างดีต่อมาบิดามารดาของชายหนุ่มก็สิ้นชีวิตลงเขาจึงได้ครองตำแหน่งเศรษฐีสืบต่อจากพ่อสุทัตตะเป็นคนทำมาค้าขายเก่งเขามักจะตั้งกองเกวียนไปค้าขายระหว่างกรุงสาวัตถีกับกรุงราชคฤห์อันเป็นบ้านเกิดของเพื่อนรักของเขาอยู่เสมอทุกครั้งที่เดินทางไปทำการค้าที่กรุงราชคฤห์เขาก็จะพักที่บ้านของเพื่อนสนิทและเพื่อนของเขาที่เป็นน้องเขยเขาด้วยนั้นก็จะต้อนรับขับสู้เขาเป็นอย่างดีตอนอยู่ที่เมืองสาวัตถีนั้นสุทัตตะไม่เคยรู้จักพระพุทธเจ้าและไม่เคยรู้จักพระพุทธศาสนามาก่อนดังนั้นวันหนึ่งเมื่อเขาเดินทางมาทำการค้าที่กรุงราชคฤห์และพบว่าเพื่อนของเขาไม่ได้ต้อนรับเขาดีเหมือนเดิมก็รู้สึกแปลกใจมากเพราะในวันนั้นเพื่อนของเขาและบรรดาคนงานในคฤหาสน์แห่งนั้นต่างกำลังยุ่งวุ่นวายกับงานอะไรสักอย่างทุกคนดูจะมีงานล้นมือกันไปหมดราชคาหกะเศรษฐีเพื่อนของเขาเพียงเข้ามาแวะทักทายเขานิดหน่อยและได้สั่งให้บ่าวไพร่มาดูแลเขาเป็นอย่างดีเหมือนเช่นทุกครั้งที่เขามาเยือนเมื่อสุทัตตะเห็นว่าเพื่อนกำลังยุ่งขนาดนั้นก็ทนเก็บความสงสัยไว้ไม่ได้จึงได้เข้าไปสอบถามว่าเพื่อนกำลังยุ่งเรื่องใดราชคาหกะก็ตอบกลับมาว่ากำลังจัดเตรียมการเลี้ยงภัตตาหารแด่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกของพระพุทธองค์สุทัตตะที่ไม่เคยได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้ามาก่อนก็สอบถามให้แน่ใจถึง3 ครั้ง 3 หนเพื่อนสนิทก็ตอบขยายความว่าบัดนี้มีพระพุทธเจ้ามาอุบัติแล้วมีพระธรรมอันประเสริฐและมีพระสงฆ์ที่จะช่วยพระพุทธเจ้าแผ่ขยายพุทธศาสนาให้กว้างไกลออกไปเมื่อสุทัตตะได้ฟังแล้วก็เกิดความเลื่อมใสเป็นอย่างมากอยากจะไปเข้าเฝ้าและไปเห็นหน้าพระพุทธเจ้าเสียเดี๋ยวนั้นเลยแต่เพื่อนสนิทของเขาได้ห้ามเอาไว้เพราะเวลานั้นเป็นยามวิกาลพวกเราไม่ควรไปรบกวนพระพุทธองค์เศรษฐีแห่งเมืองสาวัตถีจึงเฝ้ารอให้ถึงเวลารุ่งเช้าโดยเร็วพอพระอาทิตย์จับขอบฟ้าเขาก็รีบไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทันทีเมื่อไปถึงก็เข้าไปกราบทำความเคารพและขอให้พระพุทธองค์แสดงธรรมให้เขาฟังพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมเรื่องอริยสัจ 4และอนุปุพพิกถาเมื่อได้ฟังจบเขาก็ได้บรรลุโสดาบันทันทีบังเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธองค์และพระธรรมของพระองค์เป็นอย่างมากตั้งใจจะเป็นพุทธบริษัทที่ดีและจะอุปถัมภ์พระพุทธศาสนานับแต่นั้นเป็นต้นไปจากนั้นสุทัตตะก็รีบกลับมาที่บ้านของเพื่อนและช่วยเพื่อนในพิธีเลี้ยงภัตตาหารอย่างตั้งอกตั้งใจจากนั้นก็ได้กราบทูลเชิญพระพุทธองค์ให้เสด็จไปโปรดประชาชนชาวเมืองสาวัตถีบ้างเขาจะสร้างอารามให้พระพุทธองค์และจะทำนุบำรุงดูแลทั้งพระพุทธองค์และพระสงฆ์สาวกอย่างสุดความสามารถพระพุทธเจ้าก็ได้ตอบรับอาราธนาตามคำกราบทูลของสุทัตตะเมื่อนั้นสุทัตตะที่มีความปลาบปลื้มยินดีเป็นที่สุดก็ได้รีบเดินทางจากกรุงราชคฤห์กลับสู่เมืองสาวัตถีอย่างเร่งด่วนแต่กระนั้นระหว่างทางในทุกๆระยะ1 โยชน์เขาก็จะบริจาคเงินสร้างศาลาเอาไว้เพื่อรองรับคณะของพระพุทธองค์และพระสงฆ์สาวกจนกระทั่งถึงเมืองสาวัตถีเมื่อเขามาถึงเมืองสาวัตถีแล้ว
ก็รีบติดต่อขอซื้อที่ดินบริเวณสวนมะม่วงอันแสนรื่นรมของเจ้าชายเชตกุมารด้วยการให้ราคาเท่ากับการปูลาดเงินจนเต็มพื้นที่แต่กระนั้นก็ยังขาดบริเวณที่จะเป็นซุ้มประตูทางเข้าเจ้าชายจึงขอร่วมบุญถวายที่ตรงนั้นแต่ขอให้ตั้งชื่อวิหารแห่งนั้นตามชื่อของพระองค์นับตั้งแต่นั้นวิหารหรือวัดที่บริเวณสวนมะม่วงนั้นจึงมีชื่อว่าเชตวันมหาวิหารเมื่อพระพุทธองค์เสด็จมายังเมืองสาวัตถีแล้วก็ทรงประทับณเชตวันวิหารและมีสุทัตตะคอยทำนุบำรุงถวายเลี้ยงภัตตาหารทุกวันนอกจากนี้เขายังสร้างโรงทานไว้มากมายหลายแห่งในเมืองโดยจะมีอาหารให้กับผู้ยากไร้ได้กินทุกวันจนประชาชนพากันเรียกเขาว่าอนาถบิณฑกะเศรษฐีที่แปลว่าเศรษฐีผู้เป็นเจ้าของก้อนข้าวให้แก่ผู้ยากไร้ไม่ว่าเมื่อไหร่ที่คนยากไร้มาที่โรงทานนี้ก็จะต้องอิ่มท้องไปทุกคนกลายเป็นว่าผู้คนเรียกเขาว่าท่านอนาถบิณฑกะเศรษฐีจนลืมชื่อสุทัตตะเศรษฐีกันไปจนหมดสิ้นอนาถบิณฑกะเศรษฐีนั้นได้บริจาคทานทุกวันและทำอย่างดีที่สุดอาหารที่ถวายพระพุทธองค์และพระสงฆ์สาวกก็ปราณีตและคัดสรรมาอย่างดีซึ่งการที่เขาเอาใจใส่ในกิจการพุทธศาสนาอย่างมากมายนั้นก็ทำให้เขาไม่ได้ใส่ใจในการค้าขายหาเงินรายได้เท่าที่ควรจึงทำให้เงินทองที่เก็บไว้ร่อยหรอลงไปอาหารที่เลี้ยงดูพระก็ลดทอนคุณภาพลงจนเขาต้องไปกราบขออภัยกับพระพุทธองค์ที่อาหารของเขาไม่ได้ปราณีตเหมือนดังเดิมซึ่งพระพุทธองค์ก็ไม่ได้ตำหนิเขาแต่อย่างใดผู้ที่เห็นเหตุการณ์นี้แล้วรู้สึกโมโหก็คือเทวาประจำประตูทางเข้าบ้านของอนาถบิณฑกะเศรษฐีเขาเห็นว่าท่านเศรษฐีมีแต่จนลงทุกวันเสื่อมสง่าราศีไปจนหมดจึงได้ปรากฏกายขึ้นเพื่อเตือนเศรษฐีให้เลิกทำทานเลิกถวายภัตตาหารแด่พระพุทธองค์และพระสงฆ์สาวกเสียท่านทำบุญทำทานจนจะหมดตัวแล้วเราขอให้ท่านหยุดการให้เสียเถิดท่านเป็นใครกันทำไมถึงมาห้ามเราทำบุญเราคือเทวดาที่สถิตอยู่ณซุ้มประตูทางเข้าคฤหาสน์ของท่านพอเศรษฐีได้ฟังก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากถึงกับออกปากไล่เทวดาให้ไปเสียหากท่านมาห้ามเราไม่ให้ทำบุญทำทานท่านก็จงไปอยู่ที่อื่นเสียเถิดเราผู้เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของที่ดินผืนนี้ไม่ยินดีให้ท่านสถิตอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วเมื่อเทวดาถูกไล่เสียแบบนั้นก็ไม่สามารถอยู่ที่บ้านของอนาถบิณฑกะเศรษฐีได้อีกต่อไปจึงต้องไปขอความช่วยเหลือจากเทวดาชั้นอื่นๆที่มีศักดิ์และมีฤทธิ์เหนือกว่าตนแต่ก็ไม่มีผู้ใดช่วยได้จึงต้องทุกข์ทรมอยู่เพียงลำพังเพราะไม่มีที่อยู่อาศัยอีกต่อไปแล้วหากปล่อยไปนานวันเข้าเขาก็จะยิ่งเสื่อมฤทธิ์ลงสุดท้ายเทวดาที่มีฤทธิ์มากกว่าเทวดาองค์นี้ก็ได้บอกหนทางที่จะทำให้เขาได้กลับไปสถิตอยู่ที่บ้านของอนาถบิณฑกะเศรษฐีได้อีกครั้งท่านอนาถบิณฑกะเศรษฐีเคยมีทรัพย์ฝังดินเอาไว้ถึง80 โกฏแต่ว่าทรัพย์นั้นถูกฝังอยู่ริมตลิ่งแล้วก็ถูกกระแสน้ำในแม่น้ำพัดพาจนตลิ่งพังลงไปในน้ำทำให้ทรัพย์ของท่านอนาถบิณฑกะเศรษฐีจมลงไปในน้ำด้วยหากท่านอยากจะกลับไปอยู่กับท่านอนาถบิณฑกะเศรษฐีก็จงนำทรัพย์นี้ไปคืนให้กับท่านเศรษฐีเถิดเพื่อให้ท่านได้มีทุนรอนในการทำบุญทำทานสร้างกุศลต่อไปได้และท่านจะได้กลับไปสถิตณที่เดิมของท่านเมื่อได้ฟังถึงหนทางที่จะทำให้ตนได้กลับไปอยู่ที่เดิมได้เทวดาตนนั้นก็ได้รีบไปหาอนาถบิณฑกะเศรษฐีทันทีแล้วไปขอโทษพร้อมเอ่ยถึงเรื่องทรัพย์สมบัติที่หายไปท่านอนาถบิณฑกะเศรษฐีบัดนี้ข้ารู้แล้วว่าตนเองได้มีการทำไม่ดีกับท่านไปขอให้ท่านจงให้อภัยข้าด้วยเถิดและเพื่อเป็นการแสดงว่าข้านั้นเสียใจต่อการกระทำของตนเองข้าจะมาบอกถึงทรัพย์สินที่สูญหายไปของท่านหากท่านได้ทรัพย์นี้กลับคืนมาท่านก็จะสามารถทำนุบำรุงพระศาสดาและพระสงฆ์สาวกต่อไปได้โดยไม่เดือดร้อนอีก
แล้วทรัพย์ที่สูญหายไปของข้านั้นอยู่ที่ใดหรือท่านเทวดาทรัพย์นั้นท่านฝังไว้ริมน้ำและดินริมน้ำได้ถล่มลงน้ำไปพร้อมกับทรัพย์ของท่านดังนั้นทรัพย์สินของท่านจึงอยู่ในแม่น้ำนั่นเองและข้าจะนำมันมาคืนให้ทั้งหมดเดี๋ยวนี้และด้วยอิทธิฤทธิ์ที่ยังมีอยู่เทวดาก็ได้บันดาลให้ทรัพย์สินทั้ง80โกฏของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้กลับคืนมาดังเดิมเมื่อนั้นอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ได้เอ่ยปากยกโทษให้กับเทวดาผู้ประจำอยู่ณซุ้มประตูบ้านของเขาและอนุญาตให้เทวดากลับมาสถิตณที่เดิมได้นอกจากอนาถบิณฑิกะเศรษฐีจะเป็นผู้ดูแลความเรียบร้อยในการถวายภัตตาหารแด่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกเป็นประจำแล้วเขายังได้คอยสอนสั่งและส่งมอบหน้าที่นี้ให้กับลูกสาวทั้ง3คนของตนเองด้วยโดยลูกสาวคนแรกที่ได้รับหน้าที่นี้ก็คือนางสุภัททาซึ่งนางก็ทำหน้าที่นี้ได้เป็นอย่างดีไม่ขาดตกบกพร่องต่อมาเมื่อนางแต่งงานไปคนที่มารับหน้าที่ต่อก็คือนางจุลสุภัททาลูกสาวคนที่2นางก็ทำหน้าที่ของนางได้ดีไม่แพ้พี่สาวเช่นกันทว่ามาถึงวัยออกเรือนนางก็แต่งงานไปอยู่บ้านสามีดังนั้นหน้าที่นี้จึงตกมาถึงลูกสาวคนสุดท้องของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีผู้มีชื่อว่านางสุมนาเทวีแม้นางสุมนาเทวีจะมีอายุยังน้อยแต่นางก็ทำหน้าที่ดูแลควบคุมความเรียบร้อยในการถวายเลี้ยงภัตตาหารเป็นอย่างดีทุกวันซ้ำนางยังได้นั่งฟังธรรมทุกวันอีกด้วยปรากฏว่าที่สุดแล้วนางได้บรรลุธรรมชั้นสกทาคามีเรียกว่านางบรรลุธรรมสูงกว่าบิดาของนางเสียอีกในการต่อมานางสุมนาเทวีก็ป่วยหนักจนใกล้จะเสียชีวิตอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเสียใจมากจึงรีบมาเฝ้าดูแลลูกสาวและในห้วงเวลาสุดท้ายของลูกสาวคนเล็กนั้นเมื่ออนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้เข้ามาพูดคุยกับลูกสาวแล้วปรากฏว่านางเรียกผู้เป็นบิดาว่าน้องชายและบอกว่านางไม่ได้กลัวความตายนี้เลยสักนิดจากนั้นนางก็สิ้นชีพลงด้วยอาการสงบทว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐีกลับเป็นฝ่ายที่เสียใจเป็นอย่างมากกับการจากไปของลูกสาวคนเล็กเขารีบไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ทันทีแล้วร้องไห้ต่อหน้าพระพุทธองค์เมื่อพระพุทธองค์ถามว่าเหตุใดถึงร้องไห้อนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็บอกว่ากลัวว่าลูกสาวของเขาจะไปสู่อบายภูมิเพราะก่อนตายนั้นนางไม่มีสตินางเพ้อเรียกเขาผู้เป็นบิดาว่าน้องชายพระพุทธองค์จึงได้ให้สติเตือนใจและไขข้อกลุ้มใจของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีว่าสุมนาเทวีนั้นพูดถูกแล้วนางไม่ได้เพ้อการที่นางเรียกอนาถบิณฑิกะเศรษฐีว่าน้องชายนั่นก็เป็นเพราะว่านางได้บรรลุธรรมในขั้นที่สูงกว่าเขาเพราะนางได้บรรลุธรรมขั้นสกทาคามีและบัดนี้นางได้ไปอุบัติเป็นเทวดาบนชั้นดุสิตแล้วการที่นางบอกว่าไม่ได้กลัวความตายนั่นก็เป็นเพราะยามที่นางมีชีวิตอยู่นางไม่ได้ประมาทนางหมั่นปฏิบัติธรรมอยู่เสมอจนบรรลุธรรมดังนั้นนางจะมีความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเมื่อได้ฟังคำสอนของพระพุทธองค์แล้วอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็หมดสิ้นความทุกข์เศร้าและความกังวลใจทั้งปวงเขากลับมามีจิตใจที่อิ่มเอิบแจ่มใสเช่นเดิมและตั้งมั่นว่าจะไม่ประมาทในชีวิตจะตั้งมั่นอยู่ในธรรมจากนั้นก็กราบทูลลากลับคฤหาสน์ของตนและหมั่นทำบุญบริจาคทานช่วยเหลือคนยากไร้รวมถึงปฏิบัติธรรมอยู่มิได้ขาดพระพุทธองค์ทรงยกให้อนาถบิณฑิกะเศรษฐีนั้นเป็นเอตทัคคะในฝ่ายผู้เป็นทายกและผู้เป็นเลิศกว่าอุบาสกทั้งหลายในด้านการให้ทาน